พญามังกรโปรดคุ้มครองด้วยพญามังกร ศาลเจ้าร้างเนี่ยทำไมหลังคารั่วล่ะอะเอ๊ะเลื่อนเหรอพญามังกรเลื่อนออกแล้วไม่อยู่แล้วพญามังกรเลื่อนออกแล้วสภาพศพทำไมประหลาดนัก เพราะว่าศพถูกซ่อนอยู่ในรูปปั้นพญามังกร เชิญรองหัวหน้า ศาลพญามังกร แล้วถึงแล้ว นี่ใช่ไหมเนี่ยฮะที่นี่น่ะเหรอ ข้าไม่ไหวแล้ว เมื่อช่วงเช้า มีคนเรือหลายคนมาไหว้ท่านเทพ ไหว้หน่อยไหว้หน่อย ไหว้ไหว้ ไหว้นะ นี่ข้าจะบอกให้นะอย่าให้ข้าเจอเด็กพวกนั้นอีกนะเจ๋งนักถ้าเจออีกต้องได้เห็นดีกันแน่แน่ บอกให้เจ้าดื่มน้อยๆหน่อยไง ดูเจ้าสิท้องฟ้าสว่างแล้ว เจ้ายังไม่สั่งอีกเหรอ ช่างเขาเถอะนะคนอย่างเขาเนี่ยตลอดทั้งปีไม่เลอะเลือนแค่กี่ครั้งเองอะฮะมาไหว้ท่านเทพกันเธอเร็วเข้าเร็ว พวกเราลงเรือลำเดียวกันแล้วเจ้าก็ลุกขึ้นมาไหว้สักหน่อยเกิดเรื่องอะไรขึ้นมาจะไปโทษใคร จะพูดแล้วไหล เอาไหว้กันเถอะไหว้ไหว้เทพพญามังกรโปรดคุ้มครองด้วยพญามังกร ศาลเจ้าร้างเนี่ยทำไมหลังคารั่วล่ะเอ๊ะเลื่อนเหรอพญามังกรเลื่อนออกแล้วไม่อยู่แล้วพญามังกรเลื่อนออกแล้วทำเอาคนเรือพวกนั้นตกใจแทบแย่ พวกเขามารายงานที่ว่าการจากนั้นก็ถึงมาพบศพนั่นแหละ สารนี่เก่าขนาดนี้ ทูบหรืออะไรก็ไม่มี จะมีคนมากราบไหว้ได้ไง ก่อนหน้าก็ไม่มีใครมากราบไหว้หรอก แต่เพราะครึ่งปีนี้เนื่องจากปลายแม่น้ำตื้นเขินทำให้ล่องเรือไม่ได้ ดังนั้นการค้าก็เลยแย่ลงมาก บวกกับบ่อน้ำก็แห้งเหือดไปหลายแห่ง พวกเขาจึงคิดที่จะมาไหว้พญามังกรดูจากสภาพของศพแล้วเนี่ย น่าจะตายมาประมาณ2-3 วันแล้ว สาเหตุการตายเกิดจากศีรษะถูกทุบตีอย่างหนักอาวุธสังหารอยู่ที่นี่ แต่ว่ากระบองแบบนี้ใช้สำหรับขนสินค้าที่ท่าเรือ หาได้ทั่วไป เพราะแบบนี้เลยหาฆาตกรได้ยาก ผู้ตายเป็นใคร ผู้ตายชื่อหลิวฝูเป็นผู้ดูแลท่าเรือนี้คอยเฝ้ายาม มานี่ได้2-3 ปีแล้ว เขาอยู่ที่นี่คอยดูแลท่าเรือไม่เคยได้ยินว่าเขามีญาติศพนี้ก่อนหน้านี้อยู่ด้านหลังรูปปั้นพญามังกร อันนี้คดีนี้แปลกประหลาด แต่ใช่จะไม่มีเบาะแส หา เฮ้ยอย่า จริงด้วย สมกับเป็นรองหัวหน้าหลีผู้มีฉายาปีศาจปิงจริงๆท่านรองหัวหน้าหลายปีมานี้ องครักษ์จินอูเอาทุกอย่างไปดูแลมากไปไหม แม้แต่คดีกรมอาญาของเราเขาก็ไม่เคยปล่อยไป ตอนนี้รองหัวหน้าได้กลับมาศาลต้าหลีอีกครั้ง ถ้าท่านกับข้าร่วมมือกันน่าจะลดอำนาจขององครักษ์จินอูได้บ้าง ถือเป็นเรื่องที่ดีไม่ใช่เหรอถ้าหากรองหัวหน้าเห็นด้วย เช่นนั้นคดีนี้ข้าจะมอบอำนาจให้รองหัวหน้าหลีทั้งหมด
เอาละเมื่อเป็นเช่นนี้ คดีนี้ก็มอบอำนาจให้ รองหัวหน้าทั้งหมดแล้วกัน เออในเมื่อคดีนี้เป็นของพวกเราแล้ว พวกเจ้าคิดว่าไง อ๋อนี่ เฮ้อ ในเมื่อพวกคนเรือมาไหว้เทพ ไม่แน่ว่าอาจจะมีคนทำพิธีกรรม ผู้ตายถูกบูชายันซ่อนศพในเทวรูป ก็เพื่อทำพิธีชั่วร้ายบางอย่างที่ไม่อาจให้คนอื่นรู้ได้ มือสังหาร เจ้าเป็นใคร เขาคิดว่าเป็นนกกระเรียนในฝูงไก่แห่คือเทพแห่งความตายจำแรงมาเป็นยมทูตจากนรก เป็นปีศาจที่มาดึงวิญญาณไป ไม่ถูกนะ ฮะ ไม่ถูกตรงไหน ถ้าต้องการดึงวิญญาณ แล้วจะทุบคนให้ตายทำไม ก็ดึงไปเลยสิ เฮ้จริงด้วย จะพูดแบบนี้ข้าเริ่มรู้สึกแปลกนิดๆแล้วอะ ทำไม ไม่สนุกเหรอ สนุกบ้าอะไรกัน แต่งเรื่องขึ้นมามั่วๆเนี่ยนะ ไม่ถูกนะอาลีบาบาทำไมพอเจอเรื่องแบบนี้กลับพูดได้ถูกต้องล่ะ คงไปจำใครมาพูดละมั้ง ช่วงนี้ข้าไปอ่านนิยายมาจีนระดับ8น่ะ ความคิดนี้ของเจ้า ฮะ แปลกใหม่มาก แต่ว่าคิดเพ้อฝันกับสันนิษฐานมันคนละเรื่องกัน คนตายเป็นคนเฝ้ายามอยู่ที่ลานสินค้า มีหน้าที่รักษาการลาดตระเวน เป็นไปได้ว่าเขาอาจไปพบเห็นอะไรเข้า แล้วเกิดขัดแย้งกัน ถึงได้เป็นแบบนี้ เมื่อครู่ท่านบอกว่าศาลเจ้านี้เป็นศาลที่รกร้าง หากไม่คุ้นเคยพื้นที่ในลานสินค้า คงจะไม่รู้ว่ามีที่ซ่อนศพได้แน่ ดังนั้นข้าน้อยคิดว่าฆาตกรอาจจะขโมยของหลายครั้ง หลังจากขโมยแล้ว คนตายคงจะมาพบเข้า สถานการณ์ขับขันจึงฆ่าปิดปาก จากนั้นก็ซ่อนศพเอาไว้ที่นี่ แถมใช้กระบองไม้สังหารก็ไม่ถนัดมือด้วย น่าจะไม่ได้เตรียมไว้ก่อน ของสิ่งนี้อยู่ในลานสินค้า เอาไว้ขนสินค้า ฆาตกรอาจจะเป็นคนงานในลานสินค้าก็ได้ แต่หากไม่ทำเพื่อขัดขวางการไหว้เทพทำไมต้องซ่อนในรูปปั้นพญามังกรล่ะ ซ่อนศพ แล้วยังถูกรูปปั้นพญามังกรเหมือนถ้ำอีกทิ้ง10 เบี้ยใกล้มือได้ไหมลืมเก่าชัด เฉินสือ เจ้า ฮะ เจ้า อ๋อ เจ้าทำอะไรเนี่ย อ๋อข้าก็แค่รู้สึกว่า ในมือรูปปั้น ควรจะมีอะไรอยู่ไม่ใช่เหรอ อย่างเช่น กระดานหรือว่าเป็น ดูแล้วน่าจะมีแผ่นป้ายอยู่นะ อ๋อ เป็นป้ายที่ใช้ขอฝนจากสวรรค์ อ๋ออ๋อ อยู่นี่ ฮะ น่าจะตกมาตอนย้ายพญามังกร ระวัง นะ ระวัง ลานสินค้ามีโจรจริง อ๋อ ๆ รูปปั้นนี่คือที่ซ่อนของโจร พวกเจ้าดูนี่ นี่คงเป็นรอยการล่า ถ้าไม่ทำหลายปี คงไม่เกิดขึ้นแน่ อีกอย่าง ๆ เอ๊ะ ติงเซียงโต๊โค่เป็นเครื่องเทศที่แพงมาก พวกนี้เป็นสินค้าที่มีค่า ขโมยหลายครั้งแล้วจริง ๆ คิดไม่ถึงว่าการคาดเดาของข้าน้อยจะเข้ากันได้พอดี ข้าน้อยรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ในอนาคตจะพยายามต่อไป ไม่ใช่แค่ขโมย แต่อาจมีพวกด้วย ในร้านสินค้ามีโจรหลิวฝูอยู่มา2-3 ปีจะไม่รู้เหรอ เฮ้ยเหลียวฝูไปขโมยซะเอง เฮ้ย ก็เข้าเขานะ ต้องรอตรวจสอบหลักฐาน เอาอย่างนี้ ผู้เจ้าไปตรวจสอบแถวนี้ สืบเรื่องราวของท่าเรือนี้ ขอรับ ท่านปิงงั้นข้าต้องทำอะไรอะ เจ้า หลังจากมาศาลต้าหลีนี่คือ คดีแรกแบบทางการถูกไหมงั้นเจ้าตามข้ามา ขอรับเนาะฮะ เอ๊ะทำไมเหรอท่านปิง
มีคนตายที่ศาลพญามังกร เจ้ารู้ไหม รู้สิ ก็แค่มีคนตายสันตูใหญ่ขนาดนี้ มีคนไปมามากมาย มีคนตายก็เป็นเรื่องปกติ ข้าแค่ค้าขายสุราเรื่องอื่นไม่รู้หรอก แล้ว ผมน้ำหน้า นี่ขอทานเจ้า นี่เจ้ายังไม่จ่ายเงินเลย จดไว้ ไม่ได้ จ่ายมา ทำไมไม่ได้ คนอื่นก็จดกันหมดทำไมข้าทำไม่ได้ เจ้าเอาเอ้ย เฮ้ยไม่มีตาหรือไง ยังไม่รีบให้เขาไปอีก นายท่าน ท่านปิง กลับดีๆนะ ฮะฮะเอ๊ะฮะเอ๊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 ะเอ้ยระวังระวังระวัง เอ้ยโถเอ้ยทำไม เงินนี่ เจ้าไปจ่ายค่าสุรา ข้าขอถามไม่กี่ค นายท่านใจกว้างดีขอบคุณ ำ ข้ารู้ว่าท่านอยากจะถามอะไรข้าเรื่องที่หลิวฝูตายได้ยังไงใช่ไหมถูกโจรฆ่า มีโจรจริง ๆ ด้วย โจรที่คอยขโมยของที่ท่าเรือหลิวฝูเฝ้าของให้พวกโจร ใครๆเขาก็รู้ ใครๆก็รู้เหรอ ใช่แล้ว งั้นโจรผู้นี้เป็นใครกันล่ะ นั่นข้าไม่รู้หรอกนะ ถ้าค่าสุราพอล่ะ นายท่าน ต่อให้ท่านซื้อร้านสุรานี้ให้ข้าก็ไม่รู้อยู่ดีละ แต่ว่านายท่านข้ารับประกันกับท่านได้อ๋อเรื่องนี้ถ้าถามที่ท่าเรือนี้ ท่านถามใครก็เหมือนกันหมด ใครๆเขาก็รู้ แต่ถามไปไม่มีใครรู้ หา นายท่านลองไปดูที่ทำงานของหลิวฝูสักหน่อย ก็จะเข้าใจเอง ฮะ ตรงนั้นที่เคาะระฆังนั่นโถ่เอ้ย เมื่อทางน้ำตื้นเขิน วิถีชีวิตย่ำแย่พระเยอะโจกน้อยทำไมไม่อยากเป็นโจรล่ะ ข้าก็แค่ขาไม่คล่องแคล่วหากคล่องแคล่วก็จะไปเป็นโจรด้วย จะมาเก็บขยะไปวันๆทำไม เก็บมาจะมีค่าเท่าขโมยของเหรอ ใครเป็นคนทำเนี่ย ไร้คุณธรรมชะมัดเลย เดิมทีบดีน่าจะบันทึกอะไรไว้ คนที่ทาสีน่าจะเป็นคนที่เคาะระฆังเพื่อล่อคนงานไป หลบหน่อยหลบหน่อย ซานต้าเหลียและกรมอาญาร่วมกันทำคดี ฆาตกรจะระวังตัวก็ไม่แปลก หา ท่านปิง ไปเนอะ ท่านปิง เดี๋ยว ท่านปิง ท่านปิง เดี๋ยว รอข้าด้วยท่านปิง ลำไย ท่านปิง ท่านปิง เฮ้ยองคลักษ์จินอูไปไหนก็เจอเหมือนแมลงวันเลย ไล่ให้ไปก็ไม่ไป ไป เ
จ้าเองเหรอ อันนี้ นี่ หลีปิงเราหัวหน้าศาลต้าหลี ไม่เจอกันนานนะ ไปแอบสืบเรื่องข้ามาเหรอ เจ้ามาที่นี่ได้ไง อย่าขยับ ท่านรอง เจ้าหนีไม่พ้นแล้ว ท่านรองหัวหน้าองครักษ์จินหนูจิต รองหัวหน้าลี แม่ทัพชิว ท่านมาทำอะไร เห็นว่าเกิดคดีฆาตกรรมที่ท่าเรือ องครักษ์จินอูปกป้องความสงบของเสินตูย่อมต้องมาดู พอมาถึงท่าเรือก็เห็นสารต้าหลีจุดพลุส่งสัญญาณ สารต้าหลีมีภัย องครักษ์จินอูย่อมต้องรับผิดชอบ รองหัวหน้ามีเรื่องอะไรไหม ขอบคุณแม่ทัพชิว ซานต้าหลีมีหน้าที่ของตัวเอง ไม่ต้องให้องครักษ์จินอูคอยช่วย ข้าเคยบอกท่านแม่ทัพแล้ว อย่ายื่นมือยาวเกินไปนะ กับซานต้าหลี สารพญามังกรเป็นที่ซ่อนของโจร ลานสินค้าก็มีโจร และยังทำผิดซ้ำๆหลิวฝูและผู้กระทำผิดสมคบคิดกัน และถูกฆ่าตาย นี่แสดงให้เห็นว่า หลิวฝูที่คอยเฝ้าลานสินค้า ดูแลเรื่องเรือเทียบท่า ท่าเรือสินฐาน เขาต้องรู้ว่าของบนเรือลำไหนมีราคา แล้วบอกให้โจรรู้ หาประโยชน์จากเรื่องนี้ ป้ายที่ทาสีขาวบนท่าเรือนั่น น่าจะเป็นป้ายเดินเรือ ข้างบนเป็นข้อมูลของเรือ และตำแหน่งในการจอด พ่อค้าพวกนั้น ไม่เพียงไม่ให้ความร่วมมือ แต่พอเห็นเราเป็นคนของทางการ ก็ระวังตัว คนงานในร้านสินค้าก็ด้วยข้ายังไม่เคยสอบปากคำแล้วถูกปฏิเสธแบบนี้เลย คนในโรงเตรียมก็เหมือนกัน อาจเป็นไปได้ว่า พวกเขา เป็นผู้สมรู้ร่วมคิดเขาพบว่าสุราที่ขายในหอสุรา เป็นสุราชนิดเดียวกับที่ 6 ในศาลพญามังกร ร้านเล็กแค่นี้จะขายสุราแพงแบบนี้ได้ไง แล้วคนงานทำไมถึงซื้อไหว บวกกับท่าทางที่หวาดกลัวของเท่าแก่ สุรานี่ต้องมีปัญหาแน่ ถ้าไม่ใช่ซื้อจากโจรในราคาถูก งั้นโจรก็ต้องฝากเก็บเอาไว้แน่ คนทั้งท่าเรือเป็นพวกเดียวกัน พ่อค้าพวกนั้นก็ไม่อยากยุ่งแถมไม่พูดด้วย คนงานในร้านสินค้าก็ไม่เป็นมิตร เพราะพวกเขาได้รับผลประโยชน์จากโจรพวกนี้แล้วก็นี่ ต้องเป็นหลักฐานที่พวกเขาสมรู้ร่วมคิดกับโจรแน่นอนเลย อ๋อ เพราะงี้ขอทานคนนั้นถึงบอกว่าใครๆเขาก็รู้ แต่ถามไปก็ไม่มีใครรู้ เมื่อทางน้ำตื้นเขินทุกคนต่างก็ลำบาก จึงทำงานให้โจร เดิมทีพวกเขาควรจะปลอดภัยดีหลิวฝูก็เป็นพวกเดียวกัน ในคืนที่เกิดเรื่องขึ้นนั้น น่าจะมีอะไร คงจะทะเลาะกัน พวกชาวบ้านบอกว่า คืนก่อนมีเรือลำหนึ่งหลับๆล่อๆจอดอยู่สักพักเข้าไปน่าสงสัยมาก งั้นก็ใช่แล้ว เป็นไปได้มากว่าบนเรือมีของที่มีค่า เมื่อคืนก่อน พวกเขาขโมยของนั่นไป แล้วก็ทะเลาะกัน ถ้าเป็นแบบนี้ ป้ายเดินเรือที่ถูกทาสี ก็ไม่ใช่เพื่อปกปิดเรือที่ถูกขโมย แต่เพื่อปกปิดร่องรอยของเรือที่มาลำนี้ต่างหาก อ๋อรองหัวหน้า คนที่ท่านตามวันนี้ อาจจะเป็นฆาตกร คนที่ปกปิดป้ายเดินเรือ อาจจะเป็นนางก็ได้ ก็เป็นไปได้ ข้าคิดมาตลอดว่า น่าจะไม่ใช่คนเดียวกัน หากพวกเราสันนิษฐานไม่ผิด เรื่องนี้ไม่น่าทำคนเดียวได้ เฮ้ย น่าเสียดาย น่าเสียดายจริงๆ หากจับคนผู้นี้ได้ก็จะรู้ทุกอย่าง ขาดแค่นิดเดียว อีกแค่นิดเดียวเอง เฮ้ย เดี๋ยวนะ เฉินซือทำไมบังเอิญแบบนั้นล่ะ เข้าไปในอ้อมกอดคนอื่นเฉย ไม่ใช่นะ ชุนเป้ย เมื่อครู่เจ้าจดหมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้วขอรับ ดีนำบันทึกคดีไปให้รองหัวหน้าสร้างกวน แจ้งให้ทราบว่ากรมอาญาให้เราแจ้งต่อฐานกำนันว่าคดีนี้ให้หน่วยหมิงจิ้งดูแล ขอรับ ในเมื่อแรงจูงใจเกี่ยวข้องกับของที่ถูกขโมย พวกเจ้าไปตรวจสอบดูสิว่าของถูกส่งไปไหน ข้าจะไปสืบเรื่องเรือลำนั้น ไปเถอะ ขอรับ รองหัวหน้าศาลต้าหลีก็ออกปล้นด้วยเหรอ ไม่กลัวว่าพอหันมาข้าจะฆ่าท่านเหรอ ก็เจ้าเชิญข้ามา เอาไป บาดเจ็บอยู่ อย่าดื่มสุราเลย เราชาวนอกด่านดื่มแล้วหายเร็ว เจ้าข้าหลิวฝูใช่ไหม ไม่ใช่ แล้วปรากฏตัวที่ลานสินค้าทำไม รองหัวหน้าหลีคิดว่าไง ที่นั่นมีโจรอยู่กลุ่มหนึ่งขโมยสินค้ามานานแล้ว เพราะของบางอย่างจึงเกิดทะเลาะกันทำให้เป็นคดีขึ้น พวกเจ้ามีกิจการของตัวเองไม่มีทางเข้าร่วมด้วยแน่ งั้นก็ต้องเกี่ยวข้องกับของที่ถูกขโมย เอ๊ะ เรือที่ถูกลบชื่อออกไปจากป้ายเดินเรือ เป็นของเจ้าเหรอ ไม่ใช่ แต่บนเรือมีของที่ข้าต้องการ ของชิ้นนั้นเดิมทีหลิวฝูควรส่งมาให้ข้า แต่เขาไม่มา ข้าเองก็เพิ่งรู้วันนี้ว่าเขาตายแล้ว ข้าไปที่นั่น เพื่อดูว่ามีเบาะแสอะไรเหลืออยู่บ้าง หลิวฝูเป็นคนดูแลลาน สินค้า มีของมากมายที่ไม่ผ่านทางการ แต่สามารถผ่านมือเขาได้ ของที่เจ้าทำหายคืออะไร หลิวฝูอาจจะตายเพราะเรื่องนี้ของสิ่งนั้นมีค่ามากเลย บาดแผลบนไหล่เจ้า ได้จากที่ท่าเรือวันนี้ แปลว่าเจ้าเจอคนที่ทาสีป้ายเดินเรือแล้ว คนที่ทำเจ้า อาจเป็นฆาตกรก็ได้ พวกเขาคนเยอะ ไม่อย่างนั้นข้าไม่มีทางบาดเจ็บแน่ เห็นหน้าตาพวกเขาไม่ว่าเป็นใคร ไม่เห็น เจ้า ถูกขโมยอะไรไปกันแน่นะ คงไม่ต้องให้พาไปศาลต้าหลี่ เพื่อสอบสวนอย่างเข้มงวดหรอกนะ งั้นท่านก็คงไม่มาคนเดียวหรอก ยังน้อยก็บอกหน่อย ของชิ้นนี้กับตัวอักษรเจีย ซึ่งก็คือหนึ่งหมุบผาเกี่ยวข้องกันไหม เจ้าเป็นคนเรียกข้ามานะ เจ้าขอร้องอะไรก็พูดมาตรงๆ เจ้าบาดเจ็บไปหาเองลำบาก ข้าช่วยเจ้าหาได้ แล้วจะคืนของให้ด้วย แต่ว่า เจ้าต้องบอกข้าว่า เจ้าตามหาหนึ่งบุปผาทำไม และข้าอยากรู้ว่า ของสิ่งนี้เกี่ยวข้องอะไรกับหนึ่งบุปผาด้วย ว่ายังไง ต้องขอดูความสามารถรองหัวหน้าหลีละ คำไหนคำนั้น
นี่เป็นกระดาษจดหมายธรรมดา ข้าก็มองไม่ออก อ๋ออ๋องั้นข้าขอลาได้ไหมอะถึงยังไงข้าก็ไม่มีประโยชน์กับคดีเลยอะตอนนี้ข้าได้จดหมายพี่แล้วข้าคิดว่า ถ้าเจ้ายืนกราน ก็ไปเถอะ ขอบคุณท่านปิงข้าไปแล้วนะ ขอทางหน่อย ขอทางหน่อย ขอทานเจ้า รองหัวหน้า มีคนพบเขาที่นี่ ถูกตีด้วยของแข็งจนตาย บาดแผลนี่คล้ายกับบาดแผลของหลิวฝูที่นักชันสูตรบันทึกเอาไว้มาก ข้าคิดว่า อาจเป็นฆาตกรคนเดียวกัน ไปดูที่พักเขากันถามเข้าไปเถอะรบกวนพวกท่านแล้ว ทำไมต้องฆ่าขอทานด้วย สุนเป้า เออ เขาอาจเปิดเผยเรื่องในลานสินค้า หรือว่าคุยกับรองหัวหน้ามากไป จึงถูกแก้แค้น โหดร้ายทารุณเย็นชาได้ความรู้สึก แต่เรื่องที่เขาพูดนั้นใครๆก็รู้ ฆาตกรน่าจะมีจุดประสงค์อื่น เขาน่าจะมาหาของ หาของเหรอ พวกเจ้าดูนะ กระเบื้องพวกนั้นถูกวางเป็นระเบียบ เห็นได้ชัดว่ามีรอยถูกเช็ดด้วย เมื่อก่อนห้องนี้ น่าจะไม่ได้เละแบบนี้ แต่พอมีคนบุกเข้ามาหรือค้นไปแล้ว ถึงได้มีสภาพอย่างที่เห็น ขอทานคนนี้เอาเงินมาจากไหนกันเนี่ย เมื่อวานข้าให้เขาไปตอนสอบถามเนี่ย อ๋อ อ๋อ ฆาตกรไม่ได้เอาเงินไปสักแดง แสดงว่าไม่ได้มาเพื่อเงิน เขาเก็บขยะหากิน ขาก็เดินไม่ค่อยสะดวก งั้นเขาก็น่าจะเก็บอยู่แถวนี้ ปกติคนจะเก็บขยะตอนกลางคืนหรือเช้าตรู่ งั้นก็สอดคล้องกับเวลาในการขโมย เมื่อทางน้ำตื้นเขิน วิถีชีวิตย่ำแย่พระเยอะโจกน้อยทำไมไม่อยากเป็นโจรล่ะ เก็บมาจะมีค่าเท่าขโมยของเหรอ ถ้าให้ลองเดาดู สิ่งที่ฆาตกรตามหา อาจเป็นของที่ถูกขโมยในวันนั้น รองหัวหน้าหมายถึงของที่ทำให้พวกโจรทะเลาะกัน จนข้าหลิวฝูนั้นหายไป แถมยังถูกขอทานเก็บได้ นั่นคืออะไรกัน พระสุขเข้าพระเสาแทรกตายไป2 คนแล้วฮะ สึกพอดีไปถึงไหนแล้ว เหรียญใต้เท้าเราตรวจสอบโรงรับจำนำโกดังของที่อยู่รอบลานสินค้า แต่ว่าเส้นทางการขายของโจรมีมากเกินไป ตอนนี้ยังตรวจสอบไม่พบ เราทำได้แค่ให้พวกเจ้าหน้าที่ในศาลแจ้งโรงรับจำนำรอบๆ หากเจอคนงานเรือของโรงรับจำนำหรือผู้มีท่าทางน่าสงสัยต้องระวังให้ดี ทำได้ดี แล้วเราก็พบว่าเพื่อป้องกันคนงานเล่นแง่ เวลาทำงานที่ลานสินค้าจะต้องตรวจสอบคนงาน ป้องกันการขโมยของทำแบบนี้ถึงมีขโมยในพวกคนงานก็ยากที่จะขนของโจรได้ เจ้าคิดว่าพวกเขาอาจมีพรรคพวก ช่วยเคลื่อนย้ายของโจร เราคิดแผนหนึ่งขึ้นมาได้ ที่คดีนี้ยังคงไม่มีเบาะแส เป็นเพราะคนงานในลานสินค้าปกปิด ไม่สู้เราปลอมตัวเข้าไป แล้วค่อยตรวจสอบ ความคิดนี้เสี่ยงไปหน่อยไหม ผู้เจ้าเปิดเผยโฉมหน้าแล้ว ไม่น่าจะได้ผล ท่านรองหัวหน้า เรารอท่านพูดประโยคนี้ ท่านรอสักครู่
เงิน จะทำแบบนี้เป็นด้วยเหรอ ต้องเป็นเจ้าจริง เพราะไม่เคยมีโอกาสได้ทำ ท่านรองหัวหน้าความคิดนี้ได้ผลแน่นอน ท่านให้เราลองดูเถอะ ๆ นี่ปลอมตัวตบตาไงล่ะ ปลอมตัวตบตา อืม เพื่อลอบเข้าไป ฮะ แผนซ้อนแผนอีกทั้งข้าก็ถือว่าเป็นอาวุธลับ แล้วก็รองหัวหน้า จากประสบการณ์สอดแนม แค่ใช้ใบหน้าซื่อๆเปลี่ยนจำนวนคน ก็สังเกตเห็นได้ยากแล้ว ท่านรองหัวหน้า อย่าลังเลเลย หากคดีนี้ยืดเยื้อต่อไป ได้ถูกคนของหน่วยจินอู่แย่งไปอีกแน่ ได้ งั้นเราลองทำตามความคิดของเจ้าดูก่อน ได้ มาชุนเป้ย เจ้าก็ไปแจ้งกับรองหัวหน้าสร้างกวน ถึงตอนนั้นขอให้นางช่วยดูแล ขอรับ เอ๊ะรองหัวหน้าเฉินซือล่ะ 2-3 วันนี้เฉินสือลาหยุด คดีนี้สำคัญมาก พวกเจ้าไปก็พอ ขอรับ ขอรับ ขนขึ้นไปขนขึ้นไปรับไป มา รับไปแล้วเดินเข้าข้างใน มานี่ ของเจ้า เข้าไป นี่ ไปทางนี้ มารับไป ไปสิ มา คนต่อไป มารับไปแล้วเดินเข้าข้างใน รับไป คุณ นี่ มานี่ เข้าข้างใน รับไป ขนขึ้นไปขนหีบขึ้นไปข้างบน จะปล่อยแล้วนะช้าๆหน่อย ได้ได้ ค่อย เร็วเข้าเดินไป ข้างล่างระวังด้วย ไม่มีตาหรือไง รีบไปสิ ระวังหน่อยข้างล่าง ได้นี่ระวังหน่อย อยู่ไหนเนอะ ระวังหน่อย มีอะไรทำอะไรตรงนี้ ขนหีบออกไปให้หมดสิ อ๋อช้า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  ให้ไวหน่อย เอาอันนี้ลงมาแล้ว อันนี้เอาขึ้นไป เออทำงานให้เหมือนตอนกินหน่อย ข้างล่างระวังด้วย นี่ เลิกงาน ค่อยๆ ไปนะ ค่อยๆเอา1 2 3 เลิกงานแล้ว ระวังด้วยระวัง เลิกงานแล้ว มาแล้ว เลิกงานแล้ว ลงมาเลย ไป เร็วเข้า มาแล้ว เข้าแถว อย่ารีบร้อน ทีละคนทีละคนเข้าแถวให้ดี คนต่อไป แค่3 ปีแปะเองอะ เร็วเข้าต่อแถวด้านหลัง อย่า น้อย เบีย เกิ ด นไปหรือเปล่าอ่ะซื้อมันโทรได้แค่3 ลูกเองอะ ต่อแถวทีละคน แค่เนี้ยน้อยไปไหม ข้าทำงานหนักเหมือนลา ได้เงินแค่เนี้ยงั้นข้าไปปล้นดีกว่า น้อยไปเหรอไม่อยากทำก็ไปซะ ไม่สิ ไหนเจ้าบอกว่าลาสินค้านี้ได้เงินดีไง เจ้าไม่เคยทำที่นี่เหรอ เร็ว คนต่อไป เอาไปกองเหล้ากันไป มามา ไป มา ไป อย่าเบียดกัน จะโยนตี คนต่อไป เอาหวานก็พูดอย่างนี้แต่ถ้าไปตรงนี้ก็น่าจะพูดอีก ระวังด้วย เดี๋ยวของเจ้าแก่เสียหาย เท่าแก มาแล้ว เอาเหล้าแรงๆอาหารดีๆมา เอาไม้หมดเลย จิมรอสักครู่เร็วหน่อยครับไม่ นี่ ต่างโงเลี้ยงกินเหล้า เจ้าโง่นั่นน่ะเงินเยอะ ไม่เลิก เจ้าคิดเงินเกินก็ได้ เข้าใจไหม เจ้าของร้านมาไล่กองไม้ไปจะ โอ้ ฟัง โห ใครจะรู้ว่าเพื่อนฉัน โอ้ มัน ช้าหน่อย มา ไปแล้วนะ ดีๆ ไปแล้วเท่าแก ดีๆนะเท่าแก ชาวนอกด่านนั่นมันมาจากเรือลำไหน ข้าจะไปรู้ได้ยังไงว่าเรือลำไหน ไปดูป้ายเดินเรือที่ริมแม่น้ำสิ ป้ายเดินเรือริมแม่น้ำไปดูที่ริมแม่น้ำขอบคุณมาก
นายท่านกลับดี เดิม คิดไม่ถึงพวกท่านจะเล่นละครกัน น่าสนใจดี เป็นความคิดของหวังซี ถ้าโจรพวกนั้นติดกับได้จริง พวกเราคอยช่วยก็พอ ข้าพาคนมาให้แล้ว จริงสิ วันนี้เฉินซือทำไมไม่มากับท่าน เขามีเรื่องส่วนตัว ลาหยุด ข้าว่าเขาต้องพักนะ รองหัวหน้าสร้างกวนหมายความว่ายังไง พวกท่านไม่ได้ฝึกเฉินซือเบาๆ ถึงต้องสอบเพื่อจะได้บรรจุ แต่จุดธูปยืนท่าม้าท่องโครงกลอนปัญหาคิดคำนวณ โดยเฉพาะอาลีบาบา ก็แค่เรียนหนังสือทำไมต้องลงโทษกัน หืม แน่นอนนี่เป็นเรื่องในหน่วยหมิงจิ้งของท่าน ข้าไม่ควรพูดมาก รองหัวหน้าทั้งสองอาลีบาบากับซุนเป้าขึ้นเรือแล้ว ทำไมเป็นเจ้า หูซื่อล่ะ เจ้าหน้าที่หูบอกว่า รองหัวหน้าทั้งสองไม่อยู่ ต้องเหลือเจ้าหน้าที่ไว้ดูแลสักคน หายากที่หูซื่อไม่แย่งผลงาน แถมคิดรอบคอบ ดูท่าหลังจากรองหัวหน้าหลีโผล่มา คนของข้าก็ก้าวหน้าไปด้วย รองหัวหน้าสร้างกวนอย่าล้อเล่นเลย เอ๊ะ ได้แน่นะ ๆทำไมจะไม่ได้แล้วลานสินค้านี้ ต้องมีกฎที่พวกเขาไม่ได้เขียนเอาไว้แน่เราทำแบบนี้เป็นการทำลายกฎ พวกเขาจะไม่อยู่เฉยๆ ต้องมีการเคลื่อนไหวแน่ แค่คืนนี้พวกเขาลงมือกับเรือของอาลีบาบา นั่นก็คือการปิดประตูตีแมว แต่ถ้าหากเขาลงมือกับเราล่ะ กลัวอะไร เขาจะลงมือยังไง จะต้านทานข้าลงมือได้เหรอ เจ้ารู้สึกไหมว่าที่นี่มียุง ฮะไม่อะไม่รู้สึกนะ เหมือนข้าถูกยุงกัดเลย ฮะไหนเฮ้ย นี่ โอ้ยแย่แล้วทำไมเจ้าทำร้ายตัวเองล่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเอ้ย ปืนแล้ว เจ้าคนต่ำช้า รีบปล่อยข้าซะ เจ้ารู้ไหมว่าเราเป็น มือปราบ วางแผนให้เราติดกับ คิดว่าเราหลงกลง่ายๆ แผนล่อศัตรูจับสายลับแบบนี้ แค่คนอุบายเล็กๆ อย่าขยับ เจ้าก็อย่าขยับ เจ้าเคยเป็นทหาร เจ้ารู้ได้ยังไง การมัดคนของเจ้าเป็นวิธีที่กองทัพใช้ เจ้ายิ่งรู้มาก ก็ยิ่งตายเร็ว พวกเจ้าฆ่าหลิวฝู ข้าขอทานเก็บขยะ ตอนนี้ยังกล้าฆ่ามือเปล่าอีก ฆ่าหนึ่งคนก็คือฆ่าหลายคนก็คือฆ่า ตอนทำสงครามเราฆ่าไปไม่น้อย ชีวิตเรา3 คนล้วนเก็บกลับมา แต่ยังไม่เคยฆ่ามือปราบอย่างเจ้า พวกเจ้ามันน่าเนื้อใจเสือสัตว์เดรัจฉาน ในเมื่อพวกเจ้าดูออกว่าพวกเราปลอมตัวมา พิสูจน์ว่าพวกเจ้าไม่ได้ดูที่ป้ายเดินเรือ หรือถ้าไม่ใช่ เจ้ายังมีวิธีติดต่ออื่นอีก พวกเจ้าทายผิดแต่แรกแล้ว ทายผิดยังไง อยากเป็นผีที่เข้าใจ บอกมา รู้น้อยหน่อยจะดีกว่า ไป เอาเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้แย่แล้ว รีบหมุนไป ตายแล้ว เร็ว วันที เดี๋ยว เราทำยังไงดี กลับมาก่อนเจ้ากลับมา โอ้เปียก ข้าบอกให้เจ้ากลับมาไงกลับมาก่อน จะทำยังไง เฮ้ยรีบหมุนไปสิ เปียกใหญ่แล้ว
มา พี่ชายข้าอาศัยอยู่ที่นี่เหรอ ใช่แล้ว แต่ว่าพี่ชายข้าอยู่เซินตูลำบากจริง เฮ้ย ทำงานอยู่ข้างนอก นี่มันเป็นเรื่องปกติ อ๋อ จริงสิ ของนี่พี่ชายทิ้งไว้ให้ท่าน บอกว่ามีค่าเกินไปเลยเก็บไว้ที่โรงรับจำนำ ตัวจำนำอีกครึ่งใบอยู่ที่เท่าแก่ ถึงตอนนั้นเท่าแก่เอา2 ท่อนมารวมกันก็จะมอบของให้ท่าน ๆ อ๋อ เขาไปครั้งนี้อาจใช้เวลาหลายเดือน อาจเก็บเงินไว้ให้ท่าน กลัวมาถึงเสินตูแล้วจะลำบาก อ๋อ พี่ชาย เอาอย่างนี้นะ ท่านไปกับข้า ถ้าท่านคอยเป็นธุระให้ข้าเกรงใจมาก ข้าก็ไม่มีอะไรจะให้อ่ะ ถ้าเป็นเงินจริงข้าจะได้แบ่งให้ท่านหน่อยเป็นไง ได้ยังไงกันเล่าฮะ งั้นข้าไปก่อนนะ ไปเถอะไป ขอบคุณพี่ชาย รองหัวหน้า เรากลับมาที่นี่ทำไม มันน่ากลัวมากนะ โจร3 คนนี้ตายแล้ว ข้าดูคำให้การพวกเขาแล้ว ยอมรับสารภาพเรื่องที่ตัวเองปล้นข้า แต่ตอนตายกลับไม่พูดว่าของอยู่ที่ไหน ใครช่วยพวกเขาขนส่งสินค้า ทุกอย่างเริ่มต้นจากที่นี่ ก็ต้องกลับมาที่นี่แหละ ตอนเราถูกพวกโจรนั่นจับไว้ พวกเขาบอกว่าเราตรวจสอบผิดตั้งแต่แรก ผิดตั้งแต่แรก คนของลานสินค้าเพราะกลัวมีคนตุกติกจึงตรวจสอบอย่างเข้มงวด พวกเขาต้องการผู้เชี่ยวชาญมาขนส่งสินค้าในรูปปั้นพญามังกร ถ้าอยากขนของไปจากท่าเรือโดยไม่มีใครรู้ เขาต้องไปอยู่ที่ลานสินค้าได้ แต่ไม่ใช่คนของลานนั่น เขาต้องมีฐานะหรืออาชีพที่จะตบตาผู้อื่นได้ เป็นใครกันนะ ทางน้ำตื้นเขินวิถีชีวิตย่ำแย่ ล่องเรือไม่ได้ ดังนั้นการค้าก็เลยแย่ลงมาก บวกกับบ่อน้ำก็แห้งเหือดไปหลายแห่ง คนขายน้ำบ่อน้ำแห้งแล้ว พวกเขาต้องไปเอาน้ำที่ท่าเรือ แล้วขนออกไปขาย สารพญามังกร แล้วก็เครื่องหมายบนป้ายเดินเรือเป็นแค่การลวงตา ความจริงหัวขโมยที่ท่าเรือ ติดต่อกันด้วยวิธีอื่น พวกเราถูกเปิดโปงด้วยเหตุนี้ นี่ไม่ใช่แผ่นป้าย เป็นไม้กระดาน พวกเขาติดต่อกันผ่านไม้กระดาน ข้าแค่รู้สึกว่าในมือรูปปั้นควรจะมีอะไรอยู่ไม่ใช่เหรอ คิดไม่ถึงเฉินซือพูดไปอย่างนั้นกลับที่ตรงจุด พี่ชายที่เข็นเกวียนขนน้ำขายน้ำนั้น เขาทิ้งจดหมายไว้ให้ข้าที่อาจารย์หยวนเขารู้จักพี่ข้ารู้ที่อยู่ของพี่ข้าด้วย อยู่ในตรอกแถวนี้แหละ แย่แล้ว เอ่อฮะเอ่อ อ่ะเท่าแก่ นายท่านจะจำนำอะไร อ๋อ ท่านเคยเห็นสิ่งนี้ไหม เท่าแก่ถุงเงินใบนี้ของท่านดูคุ้นตามากอะ เอ่อ
อสักครู่ เอ๊ะ พี่ชาย อ๋อ ทำไมท่านยังอยู่ล่ะ จะเฉินสือ อ๋อ ของในกล่องไม้ท่านได้ดูหรือยัง อ๋อยังเลยอะติดสลากอะเปิดไม่ออก อ๋อ โทษทีพี่ชายท่านทิ้งกุญแจเอาไว้ เมื่อครู่ข้าลืมให้ท่านมาท่านเอากล่องไม้ให้กับข้าก็ช่วยเปิดเอง เป็นอะไรไปไอ้เฉินสือ ถุงเงินท่าน กับถุงเงินเท่าแก่โรงจำนำเป็นคู่กัน ถ้าเป็นของที่พี่ชายข้าฝากไว้ พี่ข้าจะใช้ถุงเงินคล้ายของท่านได้ยังไง ถุงเงินคล้ายกัน เป็นเรื่องปกตินี่ ไม่ใช่ ท่านเคยบอกว่า แม่ท่านปักถุงเงินให้ ท่านรู้จักพี่ชายข้าจริงเหรอ ถ้าไม่มีเรื่องอื่นแล้ว ข้าไปก่อนนะ เฮ้ย ฟื้นแล้วเหรอ เจ้าเป็นใครกันแน่ เป็นพวกเดียวกับโจรพวกนั้นเหรอ เจ้าขโมยกล่องไม้ใช่ไหม เจ้าไม่ได้โง่นะ แต่เชื่อใจคนง่ายเกินไป จะขโมยของก็ช่างเถอะ แต่ฆ่าคนทำไมอะพวกเดียวกันก็ยังฆ่า เพราะหลิวฝูมันสมควรตาย เฉินสือ เจ้าเป็นคนดี ข้าถึงจะบอกให้เจ้ารู้ว่า ทำไมหลิวฝูถึงต้องตาย ข้าอยากจะบอกด้วยว่า บนโลกใบนี้ สิ่งที่ไม่จำเป็นที่สุด เป็นยากที่สุด ก็คือคนดี พวกเราต่างก็ เป็นทหารที่ปลดประจำการ หลิวฝูเองก็ด้วย เพราะต้องหาเลี้ยงชีพถึงได้มาทำงานที่ท่าเรือ แต่แม่น้ำถูกกั้นถึงทำงานที่ท่าเรือ ก็เลี้ยงครอบครัวไม่ได้ เราไม่มีทางเลือก เลยต้องมาเป็นโจร คืนนั้น พวกเราก็ทำเหมือนที่เคย ปิดหน้าแล้วไปหาของบนเรือ ไงเป็นงี้ อย่าพูดมากเอาไปก่อน เราไปแบ่งของกันที่วัดพญามังกร มันอยู่ใกล้ท่าเรือ คนก็ไม่ค่อยไปอยู่แล้ว พอเรามีของก็จะวางไว้ตรงนั้นก่อน ไม่เคยมีอะไรผิดพลาด งวดนี้ได้อะไร แค่กล่องไม้กล่องหนึ่ง ใครให้พวกเจ้าอยู่กับของนี่นี่ หลิวฝู เจ้าทิ้งเครื่องหมายเอาไว้บนแผ่นหูปบาน ข้าเคยทิ้งเครื่องหมายที่ไหนเฮ้ยใครมันมาใส่ร้ายข้าไงนี่ก็แต่ต้องไม่ได้เฮ้ย หลิวฝูทำไมหัวของนี่นักอะฮะ ให้พวกเราดูก็ไม่ให้ เฮ้ยนี่พวกเจ้าทำอะไรเฮ้ยเหล่าลูกปล่อยข้านะ ทำไมเจ้า ถึงมีสิ่งนี้ได้ แล้วมันคืออะไรกันแน่ ข้าก็ไม่รู้ ที่ตลกก็คือ ข้าไม่รู้เลยว่ามันคืออะไรกันแน่นะ
ข้ารู้แค่ว่า ตอนทำสงคราม มีทหารกลุ่มหนึ่ง บุกเข้ากระโจมของเรา แล้วก็ค้นจนทั่ว และของสิ่งนี้ก็มาอยู่บนเตียงของน้องชายข้าโดยไม่มีสาเหตุ แล้วน้องข้าก็ถูกตัดสินโทษ ข้อหาละโมบขายต่อยุทธปัจจัยและถูกลงโทษ ประหารชีวิตตรงนั้นเลย ปล่อยข้านะ ไม่ใช่ข้า ข้าไม่เคยเห็นมันมาก่อนเนี่ยข้าไม่รู้เรื่องเลย พี่ใหญ่ ช่วยข้าด้วย ช่วยข้าด้วย ใต้เท้าท่านเข้าใจผิดแล้ว เรารบกันมาหลายวัน เพิ่งกลับมาถึงเมื่อวานหลังได้รับชัยชนะ เขายังเด็ก ข้าขอร้องแล้วไว้ชีวิตเขาด้วยเถอะ น้องชายข้าแต่เล็กแต่น้อยไม่เคยโกหก เขาจะเป็นขโมยได้ยังไงกันเนี่ย ไต่เท้า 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 ปล่อยเข้าไปเถอะ เขาด้วย ทหารนั่นทำไมโหดเหี้ยมแบบนี้ ไม่มีเหตุผลเลยอะ ถุงเงินนี่ แม่ข้าปักให้กับมือ ก่อนเราจะไปรบ แม่ข้าตาไม่ค่อยดี นางปักอยู่หน้าตะเกียง มาตลอด2 คืน บอกว่ามันจะคุ้มครองเรา รบ100 ครั้งชนะ100 ครั้ง นางไม่ได้หวังว่าต้องชนะ แค่ปลอดภัยก็พอ แต่ไม่คิดเลย ไม่คิดเลยว่า จะไม่ได้ตายในสนามรบ แต่กลับตายโดยไม่รู้เรื่อง ด้วยน้ำมือของฝั่งเดียวกัน ไม่ใช่แค่นั้น พอเราปฏิเสธไม่รับผิด ทั้งที่พวกเราเสี่ยงตาย สู้รบไปตั้งมาก แต่แม่กลับไม่ได้รับเงินของลูกเลย หลังปลดประจำการ เราก็ยิ่งเอาตัวไม่รอด พี่ชาย แล้วแม่ของท่านล่ะ แม่ข้าร้องไห้ จนตาบอดไปแล้ว พวกนั้นกล่าวหาว่าเราเป็นโจร งั้นเราก็จะเป็นโจรให้ดู โลกนี้ไม่ยุติธรรม ความบริสุทธิ์ มีค่าเท่าไหร่กันล่ะแลกชีวิตน้องข้ากลับมาได้เหรอ แต่ว่าข้าไม่เคยคิดเลยว่า คนที่มงการ ก็คือหลิวฝู แล้วเราจะปล่อยมันไปได้ยังไง แล้วขอทานเจ้าล่ะ เขาเป็นผู้บริสุทธิ์นะ งั้นเขาก็ผิดที่เอาของที่ไม่ควรไป แล้วก็ไม่ยอมคืนให้ ตายเพราะเงินทอง ก็สมควรแล้ว ท่านปิง อย่าเข้ามานะฉันซื้อ ท่าน อย่า ปิง เข้ามา ฉันซื้อ ฉันซื้อ เข้ามานะอย่า ท่านปิงรองเลย อย่าขยับ ปล่อยนะ อย่าขยับ บาบา ปล่อยข้านะ ของนั่นคือหายนะ ใครก็ไม่ควรได้มันไป สารต้าหลี รองหัวหน้า เก็บบันทึกคดีหมดแล้ว แต่ถึงไขได้แล้วก็ยังมีจุดน่าสงสัย เหล่าลู่บอกว่าก่อนหลิวฝูตายก็ยังยืนการว่าไม่ได้ทำเครื่องหมายไว้บนแผ่นหู้ปาน คิดดูมันก็จริง
หลิวฝูจะรู้ได้ไงว่า ของชิ้นนี้จะทำให้ตัวเองตายได้ ไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้เลย ถ้างั้นใครกันที่ทำเครื่องหมาย ให้พวกเหล่าลู่ไปขโมยตอนกลางคืน เรื่องนี้น่าสงสัย ตรวจสอบต่อไป ขอรับ